มนุษย์เกิดมาบนโลกนี้เพื่อเรียนรู้ ความโลภนั่นเป็นธรรมชาติหนึ่งของมนุษย์ และเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจคำว่า พอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนิดาพาฟังนะคะ พื้นที่เล็กๆสำหรับการพักหัวใจของคุณ วันนี้เราจะไม่ได้ตัดสินความโลภแต่เราจะค่อยๆเข้าใจมันไปด้วยกันนะคะ ความโลภคือเงาหนึ่งของมนุษย์ในชีวิตของมนุษย์มักมีอารมณ์และความรู้สึกหลายอย่างที่เกิดขึ้นในใจบางอย่างงดงามเช่นความรักความเมตตาความหวังและก็มีบางอย่างที่ทำให้หัวใจหนักขึ้นหนึ่งในนั้นคือความโลภคำว่าโลภมักถูกมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีแต่หากเรามองลึกลงไปความโลภเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์มันเกิดขึ้นเมื่อเราต้องการมากขึ้นต้องการดีกว่าหรือต้องการมากกว่าที่เรามีอยู่และในหลายครั้งความโลภก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิตความโลภเกิดขึ้นจากความต้องการของมนุษย์ทุกคนมีความต้องการเราต้องการอาหารต้องการที่อยู่อาศัยต้องการความปลอดภัยความต้องการพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปความต้องการของมนุษย์มักเพิ่มขึ้นเราต้องการทรัพย์สินมากขึ้นเราต้องการความสำเร็จมากขึ้นต้องการการยอมรับจากผู้คนมากขึ้นและเมื่อความต้องการเหล่านั้นไม่มีขอบเขตมันอาจกลายเป็นความโลภที่ทำให้มนุษย์ไม่เคยรู้สึกพอหนึ่งในลักษณะสำคัญของความโลภคือมันไม่เคยรู้สึกพอเมื่อได้สิ่งหนึ่งเราก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่งเมื่อได้ความสำเร็จหนึ่งเราก็อยากได้ความสำเร็จที่มากกว่าความโลภจึงเหมือนการวิ่งไล่ตามบางอย่างที่ไม่มีจุดสิ้นสุดและในบางครั้งมนุษย์อาจใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามสิ่งที่คิดว่าจะทำให้มีความสุขแต่เมื่อได้มาแล้วกลับพบว่าหัวใจยังรู้สึกว่างเปล่าความโลภทำให้เราหลงลืมสิ่งสำคัญของชีวิตเมื่อมนุษย์หมกมุ่นกับความต้องการมากเกินไปบางครั้งเราจะเริ่มหลงลืมสิ่งที่สำคัญจริงๆเราอาจมีทรัพย์สินมากมายแต่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเราอาจมีความสำเร็จในสายตาคนอื่นแต่หัวใจกลับเหนื่อยล้าความโลภจึงเป็นเหมือนเงาที่ค่อยๆทำให้เราห่างจากความสงบของชีวิตการตระหนักรู้ถึงความโลภบทเรียนสำคัญของชีวิตไม่ใช่การทำให้เราไม่มีความต้องการเลยแต่คือการรู้เท่าทันความต้องการของตัวเองเมื่อเราสังเกตใจของตัวเองเราจะเริ่มเห็นว่าบางครั้งสิ่งที่เราต้องการนั้นไม่ได้จำเป็นจริงๆบางครั้งเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและบางครั้งเรากำลังพยายามเติมเต็มความว่างในใจด้วยสิ่งภายนอกเมื่อเราตระหนักรู้สิ่งเหล่านี้เราจะเริ่มมีอิสระจากความโลภมากขึ้นความพอคือความมั่นคงที่แท้จริงในหลายวัฒนธรรม
มีคำสอนหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือคำว่า ความพอ ความพอไม่ได้หมายถึงการไม่มีความฝัน แต่หมายถึงการรู้ว่าเมื่อไรที่เรามีนั้นเพียงพอแล้ว คนที่รู้จักพออาจไม่ได้มีทุกอย่าง แต่เขามีหัวใจที่สงบ เขาสามารถชื่นชมสิ่งเล็กๆในชีวิต เช่นรอยยิ้ม ธรรมชาติ หรือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคนที่รัก เปลี่ยนความโลภให้เป็นความเข้าใจในชีวิต เมื่อมนุษย์เข้าใจบทเรียนของความโลภ เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีมองชีวิต แทนที่จะถามว่า ฉันจะได้อะไรเพิ่ม เราอาจเริ่มถามว่า สิ่งที่ฉันมีอยู่นั้นเพียงพอแล้วหรือยัง คำถามนี้สามารถเปลี่ยนมุมมองของชีวิตได้อย่างมาก เพราะมันทำให้เราเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความโลภคือครูที่สอนให้เรารู้จักคำว่า พอ ในท้ายที่สุด ความโลภไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบางคนเท่านั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้จากมัน เมื่อเราเข้าใจความโลภ เราจะเริ่มค้นพบสิ่งที่ลึกกว่านั้น นั่นคือความพอ และเมื่อหัวใจรู้จักคำว่าพอ ชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น สงบขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความต้องการของยุคปัจจุบัน คนที่รู้จักคำว่าพอ คือคนที่มีความมั่งคั่งที่สุดแล้ว คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าคุณมีบางอย่างแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ และยิ่งพยายามเติม ใจคุณกลับยิ่งว่างเปล่า ความโลภไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอย่างที่คิด หลายคนกลัวคำว่าโลภ เพราะมันถูกมองว่าเป็นสิ่งไม่ดี แต่ความจริงคือ ความโลภเป็นเพียงความต้องการที่มากขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน มันไม่ใช่ปัญหา จนกว่ามันจะเริ่มควบคุมคุณ ทำไมเราถึงไม่เคยพอ คุณอาจเคยคิดว่า ถ้ามีมากกว่านี้ ฉันจะมีความสุข แต่เมื่อคุณได้มันมา ความสุขนั้นกลับอยู่ไม่นาน และคุณก็เริ่มต้องการมากขึ้นอีก นี่คือวงจรของความโลภ ไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะหัวใจมนุษย์ถูกตั้งโปรแกรมให้แสวงหา ความโลภซ่อนความกลัว ลึกๆแล้ว ความโลภมักมาจากความกลัวว่าจะไม่พอ ความกลัวว่าจะเสีย ความกลัวว่าจะไม่มีคุณค่า ดังนั้น เราจึงพยายามเก็บ พยายามมี พยายามควบคุม เพื่อให้รู้สึกปลอดภัย ยิ่งมีมาก ยิ่งกลัวมาก สิ่งที่น่าสนใจคือ ยิ่งคุณมีมากขึ้น คุณอาจไม่ได้สบายใจขึ้น แต่คุณอาจกลัวเสียมันไปมากขึ้น และนั่นทำให้ใจคุณไม่เคยได้พักจริงๆ ทางออกไม่ใช่การไม่มี แต่คือการเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องเลิกอยาก เพราะความอยากคือธรรมชาติ แต่คุณสามารถรู้เท่าทันมัน เมื่อคุณเริ่มเห็นว่า นี่คือความอยาก นี่คือความกลัว มันจะค่อยๆ คลายอำนาจลง ความพอคืออิสรภาพ วันที่คุณเริ่มรู้สึกว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว คุณจะรู้สึกเบา ไม่ใช่เพราะคุณมีน้อย
แต่เพราะใจคุณไม่ต้องแบกอะไรเพิ่มความพอไม่ใช่การมีน้อยแต่มันคือการพอใจคุณยังมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีมากขึ้นลองมองดูนะคะช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีจริงๆมันอาจไม่ใช่ตอนที่คุณได้อะไรเพิ่มแต่มันคือช่วงที่คุณหยุดไล่ตามและอยู่กับสิ่งที่มีลองถามตัวเองเบาๆนะคะสิ่งที่คุณกำลังอยากได้ตอนนี้มันจะเติมเต็มคุณจริงๆหรือแค่ทำให้คุณอยากมากขึ้นขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ฟังจนถึงตรงนี้ด้วยกันนะคะความโลภไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกำจัดแต่มันคือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจแล้วคุณจะค่อยๆเป็นอิสระจากมันแล้วเรามาพบกันใหม่ในวันที่หัวใจคุณอยากพักอีกครั้งนะคะ